วัสดีค่ะช่อง Everything is easy by ยาใครชอบอะไรง่ายๆสบายๆมาชมช่องนี้ค่ะวันนี้เรามาปักดอก3มิติกันต่อนะคะแบบนี้เป็นแบบที่7นะคะผู้ชมใหม่ๆนะคะก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆด้วยนะคะของเรามีการปักผ้าด้วยมือมีการเย็บผ้าด้วยมือนะคะ